goodness. Iba yung tingin niya talaga, guys. Hala, bagay sila, guys. Sa totoo lang. Sawadika, hindi Torah Flopsu, KYLLED na crack. So ayun guys, welcome back. So for today's video, so eto na nga, ending na nga talaga ng Gifted graduation. In behalf of all the fans throughout the world, we want to thank all the people behind the camera, behind this series, all the production, the writer, and the artists. So you gave us the best Thai series as of now. Yes, I am very confident that this could be the best Thai series as of now. I'm very excited to watch this ending part. So without further ado, let's start. Let's watch it. Paidugan hai! Take care of that kid. Wait, sino yung tinawagan niya? Si Peng? Take care of that kid. Ay, hindi. I mean the girl. Oh my goodness. Si Grace siguro yan. Si Grace nga. Oh my gosh. Saan siya dinala? Hala. Kung sasabihin, i-rape siya. Yan na si Om. May sasabihin ni Om. Akala ko talaga si Peng yung kausap niya. Si Wave. Ayan. Para may connection sila. ทราบว่าคุณบอมต้องการอะไรถึงส่งคุณมาทำแบบนี้เขาไม่ละอายใจบ้างเหรอถึงส่งเด็กอย่างคุณมาเผชิญหน้ากับผมไม่ได้ทำตามคำสั่งคุณบอมแต่คุณบอมช่วยผมต่างหากถ้าอย่างนั้นบอกมาคุณต้องการอะไรคุณคงไม่ได้อยากทำลายการสอบระดับจริงๆนะเพราะไม่อย่างนั้น Pa yung plano ni คุ Om. ณคงปล่อยเรื่องเสียงนั้นไปแล้ว Wala na, ito na yung start ng pagbagsak niya. ผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นความจริงเด็กทุกคนในประเทศ Yes. ไม่ควรถูกกดดันเรื่องการสอบแต่ถ้าทางกระทรวงยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องนี้เข้าใจ Para siyang si ขอแค่ Peng เรื่อ ng งการสอบระ ano. ดับออกไปซะจากนั้นผอ.ต้องลาออกจากตำแหน่ง Yeah! Good luck! และทำลายในสถิติไปซะ Oh my goodness! Feeling ko hindi pa ito yung time ng pag-resign niya. ถ้าผอ.ตกลงตามนี้ผมจะยกเลิกแผนการแต่ถ้าไม่ Feeling ko may plano to. ผมจะปล่อยเครื่องเสียงตอนนี้ทันที Sa itsura niya meron eh. May plano siya sa itsura ผ niya อ.แน่ใจหรือออกไปชัดแล้วนะ Oh my ว่าผม goodness. ไม่ตกลงคนอย่างครูบอมรู้ดีว่าจะทำแบบไหนประเทศจะวุ่นวายแค่ไหนคนอย่างครูบอมไม่กล้าหาญขนาดนั้นไอ้บอมถ้าเราไม่ทำอะเราจะแพ้ผอทั้งที่เราเป็นต่ออยู่ด้วย Ala. Ano yan si Mr. Po magdi-decide? ถ้าหากพวกคุณกล้าทำอย่างที่ปากผมพวกคุณก็ไม่ชนะผมหรอก Alam niya na nakikinig si Mr. Pong. พวกคุณคงคิด Kasi ไม่ if ว่า you ผมจะคัดเลือกเด็กเก่งก่อนแล้ว you ค่อย will ดำเนิน not การตาม still แผน beat me so my goodness. Natapos na nga lang nagigigyan pa kami ไว sa'yo. รัสมาจากกระทรวงผมก็เลยใช้เวลาตัวนั้นเป็นต้นแบบพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ให้มันเกิดขึ้นจากเดิมที่มันไม่เติบโตในสมองเด็กปกติแต่เวลา Hala. สายพันธุ์ใหม่ที่ผมพัฒนาขึ้นมานั้นมันจะฝังในสมองได้นานขึ้นนานพอที่จะรอให้เซลล์ที่ถูกกระตุ้น Wait. และเกิดเป็นอาการป่วยในเวลาต่อมา Huwag mo sabihin yung iniinom nila, yun na yun. Iniinom last time ng mga estudyante. ที่ขายอยู่ในโรงเรียนทั่วประเทศ Sabi ko na nga ba eh. เพราะฉะนั้นต่อให้คุณปล่อยคลื่นเสียงเสรีเด็กทุกคนก็ติดไวรัสอยู่ดีและพวกเขาก็ต้องเข้า
สู่ระบบเพื่อรับยาจากผมวันอย่างครับ Paano yan? Nasa kanya lang yung ano eh. Yung gamot. Kasi if ever man, wala na. Ang gulo. ไม่หรอก คุณก็แค่ทำตามหน้าที่ ฉันทำนายอนาคตคุณได้ Nakikita niya kasi yung future eh. I mean, พวกเขาก็จะทิ้งให้บุคคลเราผิด siya kasi yung future. คุณและเพื่อนร่วมงานของคุณก็จะถูกสังคมลงทัน และถูกกฎหมายลงโทษ Kinokonsensya niya, my goodness. Bongga tong ano, คุณจะเลือกค่ายถูกต้องตั้งแต่วันนี้ bongga talaga tong potential ni คุณ Grace. คงไม่อยากเป็นศัตรูกับอนาคตหรอก Kasi nakokontrol niya na eh. ว่าอย่าง Pero นั้น nakokontrol niya nga ba talaga? คุณจะยอมแพ้ได้หรือยัง Kasi di ba ang sabi niya noon, ayaw niya na kinokontrol siya. นี่ส่งสัญญาณบอกให้โอมยอมแพ้ซะโถ่ย Hala, surrender pa ba พูดออก sila? มาสิพูดออกมาว่าคุณจะเลิกดื้อดึงและเลิกต่อต้านผมพูดออกมาว่าคุณจะแพ้ Oh my goodness. Ano kayo sasabihin niyo? Oh, huwag ka mag-surrender, oh. Huwag niyo sabihin ano. Wait, may pintuang nagbukas. คุณต่างหากที่ต้องพูดคำนั้น Ay, ang bilis niya, nakabalik. มันไม่มีค่าเลยเลย Ang bilis. เสียใจด้วยนะคะผอสุพลตอนนี้คุณแพ้แล้ว Hahaha. คุณมาที่นี่ได้ยังไง Talo ka na. ว่าคุณอาจจะเอาชนะได้ทุกอย่าง แต่คุณไม่มีทางเอาชนะอนาคตได้ Talo ka na talaga. ไวรัสที่คุณคิดว่าไปพัฒนาแล้วก็ปล่อยกับเด็กทั่วประเทศได้ Nasa kanya. ไม่ใช่มิเซกเดย์หรอกนะแต่มันเพียงทะลงไวรัสชนิดหนึ่งที่ทางกระทรวงปลอมมันขึ้นมา และหันพันธุ์พวกเรามันคล้ายคลึงกันมากแต่ความร้ายกาจน้อยกันเด็กกินที่เราทำไปก็จะป่วยหนัก Hala, ang galing ni ร่าง Grace. กายก็จะกำจัดไวรัสได้เอง Ang galing ที่ niya, ทำ grabe. งานให้กับคุณรู้อยู่แต่แรกแล้ว แต่พวกเขาปกปิดคุณและต้องหัวเราะอย่างคุณรับหลัง Oh my goodness. Ang talino niya. ตั้งแต่เริ่มแผนการแล้วล่ะ So, pinagtatawanan na pa siya. ไม่น่าเชื่อใช่ไหม Hindi niya, wala siyang kaalam-alam. Napalpak na pala yung plano niya. แต่ก็อย่างว่าอำนาจทำให้คนประมาท Power makes you curse และทำให้ careless. คนก็ตาม ไม่ใช่ Even for ผมไม่เชื่อคุณหรอก คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อมันหรอก Ang แค่ tak. ต้องยอมรับมันให้ได้ก็พอว่าตัวคุณน่ะมันถึงจุดจบแล้ว Talo ka ถ้า na. คุณกลับไปในอดีตนะ Hala, hindi ako makaget คุณกลับ over. ไปเอาเด็กเองกลับไปไว้ที่เดิมซะ Wait lang. ทำทุกอย่าง Hindi ako makaget over. Yung hindi mo alam, pinagtatawanan ka na pala dun sa plano mo. Mali pala yung plano. Oh my goodness. So, let's back. เหมือนเดิมและก็ห้ามตัวคุณเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก You're trying to use your potential, คุณว่ายังไงนะ pero hindi siya tatablan. ผมบอกให้คุณกลับไปทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมทำตามที่ผมทำเดี๋ยวนี้ Hindi siya การ tinatablan พ่าย talaga. แพ้มันคงยากสำหรับคุณมากสินะ Ang galing. Promise, ang ganda ng ano, ng personality ni Grace dito. คุณก็แพ้อยู่ดี Super courage kung courage, no? Saktong mga ano, yung mga gifted na to. Hindi ka siya กติกา tatablan. เสถียรภาพของพอก็ไม่ต่างอะไรจากผมนั่นคือเมื่อไหร่ที่มีความกลัวมีความไม่มั่นคงในความรู้สึก So, yung time na ศัก yan, ยภาพก็จะไร้ผล broke out na siya. รอเวลานี้มานานแล้ว Kaya hindi niya magalit din yung potential niya. Oh my ตรง God. ประเด็นพอคิดว่าที่ผมยอมไปอยู่ข้างพอเพราะผมอยากจะยอมแพ้นั่นเหรอครับพอสอนผมเองนะครับ
ถ้าอยากจะชนะต้องฉลาดที่จะเดินเกมและรอเวลาโชคดีที่ผมไม่ต้องรอเวลา Wala na talaga. Bagsak na na. และที่สำคัญ Feeling ko gagamitin niya yung potential niya. มันก็ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนของผมจะทำภารกิจแทนผมไม่ได้ So, feeling ko kaya na niyang mag-ano rin. Nag-ano siya. Nag-improve. Tony องค์ความรู้ที่พอต้องการจะปกปิดถูกเปิดเผยหมดแล้ว เครื่องฉายรังสีทำลายเซลล์ At กิฟ least. ก็ถูกสร้างโดยเก่งของปุ่นและก่อนก็เป็นคนแรกที่ถูกทำลายเซลล์กิฟ Maganda talaga na ganyan, no, di ba? Sabi ko sa inyo, unity lang talaga. แค่นี้โลกในแบบที่พอคิดฝันเอาไว้ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบที่พอ Unity, ต้องการแล้วนะครับ unity. Kasi at first, takot lahat sila ตอน eh. แรกที่ผมคิดว่าแปลงยาก I mean, ayaw nila. ผมก็รู้อยู่แก่ใจว่าผมต้องสู้ต่อแต่คนอย่างผมนะ Ayan, คิด no. เองไม่ได้หรอกครับว่าต้องสู้ยังไง Pawawalain niya niyan. Sabi ko na nga ba eh. แต่พอไอ้แบงค์มาผมก็คิดได้ต่อให้กูบอกไหมว่าสิ่งที่มึงทำมันไม่มีประโยชน์ต่อให้มึงทำให้มันหายไปอ่ะยังไงพวกเขาสร้างขึ้นมาใหม่ได้อยู่ดี Oo nga, no? คิดกันมาเยอะแล้ว Kaya ano, wala. Useless lang มึง din. ดูท่าทางจะไม่ไหวนะรู้ป่ะมึงต้องยอมรับกับว่าตอนนี้พอยิ่งใหญ่มากๆผมคิดมาสักพักแล้วเว้ยว่าทางเดียวที่เราจะชนะพอได้อะคือเราต้องให้เด็กทุกคน Feeling ko may lalabas na good idea dito dahil iinom siya ng มันง่ายแต่ Ovaltine. ทำมันยากกว่าเราจะทำยังไงให้เด็กทุกคน Ovaltine is the best answer. ทำยังไงเราถึงจะทำลายความหวังที่พอมีให้ต่อพวกเขาไม่ใช่ทำลายความหวังแต่เราต้องเป็นความหวังที่ดีกว่าให้พวกเขาต่างหากแล้วสิ่งที่ Sana ดีก all ว่า may คืออะไร Ovaltine. Feeling ko dapat may ganyan din dito. ความหนาแน่นของประชากร O, di ba? คือจำนวนประชากรต่อหน่วยพื้นที่ โอ้ Population density. Yan yung naisip niya. Kaya ginawa niya yun. ถ้าเราทำให้พวกเขา Kasi nakasalalay pa rin yung exam sa population nga naman, di ba? ทุกค Sa นอยากจะมีศักย density ภาพ nga. จริง แต่ใครบ้างวะที่จะชอบการสอบ Nakaisip siya dahil kay Ovaltine. ยอมรับนะครับผอ Bongga tong group nila. คนมาถึงทางตันแล้ว Kahit na wala silang tan, ayan si Grace. Diyan sa part ผม na yan. เททุกอย่างมาตลอด30 ปี Wala na, talo ka na. ทุกคน Just accept the fact. ไม่มีทางที่จะแพ้เด็กอย่างพวกคุณหรอก Sige, may mitang ka dyan. คุณแพ้ต่อความเป็นจริงต่างหาก Hmm. ความเป็นจริงที่ว่าคุณคิดในสิ่งที่เกิดโตขึ้นตั้งแต่ Ang ต้น sarap na pakiramdam. คุณแพ้เพราะคุณคิดว่าโลกทั้งใบสามารถอยู่ใน Talo ka na talaga. ทั้งที่คุณไม่ได้มีอำนาจอะไรขนาดนั้นเมื่อคุณมองตัวเองยิ่งใหญ่กว่าความเป็นจริงนั่นแหละคือจุดจบของคุณ Hala ka bang ganon? Tagos yun. แต่เป็นเพราะตัวคุณเอง Hmm. Tagos yun, guys. Oh my goodness. It's you. Hala. Ang sakit nun. Oh my goodness. พอครับยอมแพ้เลยครับ Hala. Nag-improve siya talaga. ว่าคุณจะใช้ศักยภาพกับผมไม่ได้นั่นหมายถึงในสถานการณ์ที่ปกติ Normal ไม่ใช่ในตอนที่ circumstances. จิตใจของคุณอ่อนแอตรงที่คิดต่ำสุด Ah. So kapag ano, same lang din sila. Kapag takot siya, kapag hindi kalmado yung utak niya. เพื่อรับผิดทุกอาชญากรรมที่คุณเคยก่อไว้ชีวิตที่เหลือของคุณจะใช้ไปกับการชดเชยความผิดในอดีต Ano pa yung ในขณะที่อนาคตคือคลานเข้ามา แต่คุณจะไม่มีสิทธิ์ oh my มีส่วนร่วม goodness. กับมันอีกเลย Wala, edi wala yung mga pinaghirapan mo.
Bongga to. Oh my goodness. Ang sarap sa pakiramdam. After 2 years. 2 years na laban. 2 years na laban, guys. Ginol kita ako. Okay, next plan. Inabot na yata ng umaga. Oh. Wala nang ligo-ligo. Wala nang hila-hilamos, Mr. Pom, ha? Inabot na kayo ng umaga dyan. Mag-blow-blow kayo dyan. เราชนะแล้ว Bongga talaga kahit na yung yung ganyan na nagkagulo-gulo. At least, yung gusto dati nila Mr. Po. Feeling ko pag ngiti-ngiti na lang yung role ng kambal dito. Hanggang ganun na lang talaga. Si Time. นี่อย่าบอกนะว่ามึงอยู่ที่นี่ตั้งแต่2 วันกลับห้องไปก็เบื่อ So, tapos na yung final exam. เขาคิดได้ว่าปีหน้าคงไม่ค่อยได้กลับมาห้องนี้แล้วอะว่าจะมาลาซะหน่อย Hala, mag-aano na. กูไปเลี้ยงส่ง So, tapos na yung exam. Graduation na talaga nila. Graduation na ng mga senior. ไม่บอกได้ว่า Sila magbabakasyon na. ไม่หรอเขาต้องมีประตูเข้าใจ Panyo-panya. ผ่านมาปีหนึ่งแล้วโคตรไม่น่าเชื่อเลยเนาะคิดถึงเรื่องตอนนั้นโคตรงี่เง่าเลยว่ะไม่รู้จะอยากเข้าคลาสคิดอะไรขนาดนั้นกูเวลาที่งี่เง่ากูยังตอบตัวเองไม่ได้เลยว่าสิ่งที่กูทำลงไปกูทำไปทำไม Bongga yung itsura ni Third dito, no? Parang sobrang linis niya. Linis. Malinis naman talaga siya, guys. Pero yung itsura niya, ang ayos-ayos. ไม่สงสัยไม่ตั้งคำถามกับความคิดตัวเอง อย่าเสียใจกับเรื่องแบบนี้เลย ในวันที่พวกเธอรู้สึกว่าโลกใบนี้มีแต่ปัญหานั่นแปลว่าพวกเธอกำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่ ถึงจุดหนึ่งเราต่างต้องเรียนรู้กันหมดนั่นแหละว่าโลกไม่ได้มอบชีวิตที่มีความสุขให้กับใครง่าย นี่เธอคือใครอ่ะทำไมติดเขียนกิฟต์ Huh? Wait. อย่าปล่อยให้ศักยภาพปกป้องครอบงำ Don't let Mr. Pom's potential consume you. Hala, so agad-agad inano sila ni Mr. Pom. Ay, wait. So yun yung naalala ko na nga. So dun sa last episode, may inutos si Director Support kay Mr. Pom. So yun nga, yung mga kaibigan ni binura niya. Oh my goodness. Binura niya yung So balik tayo. สองคนในขณะนี้สิ เราสามคนจะต้องอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกนาน Kaya pala napansin ko, ทีนี้นึกให้ออกได้แล้วนะ siya lang ฉัน lagi. เป็นใคร Wala tong dalawa. Kwentuhan mo sila dapat. แบบนี้เราจะเอาไงกันต่อวะตอนนี้ทางกระทรวงยอมประกาศเรื่องการสอบไปแล้วแต่สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือเราต้องยื่นข้อเรียกร้องต่อกระทรวงให้ทำลาย NIST XDA ให้หมดและห้ามนำมาใช้กับเด็กๆอีกหมายความว่าไงวะตกลงเนี่ยเราจะไม่ปล่อยขึ้นเสียงที่เราทำกันมาแล้วหรอวะคือถ้าสถานการณ์แบบนี้บังคับให้เราต้องทำเนี่ยกูก็ยอมเว้ยแต่ตอนนี้อะไรมันก็ยังไม่ได้ So, ang balak ni เพราะฉะนั้นเราเลือกทางที่ปลอดภัยไว้ก่อนด้วยการปฏิบัตินอมกับกระทรวงเนี่ยนะ ang gusto ni Nanon, นี่ตกลงพวกมึงอยากให้ผลลัพธ์ของการต่อสู้นี้มันจบเพียงเท่าไหร่กันแน่วะ basta yun. แค่กำจัดคนร้ายอย่างพอทุกคน Ang gusto niya, i-release pa rin ระบบ yung เยี่ยมกระทรวงเนี่ยมันจะสร้างคนแบบนี้ขึ้นมาอีกเมื่อไหร่เนี่ยนะ
plano nyo. เพราะมึงอยากจะปฏิวัติไม่นนท์แล้วมึงจะแน่ใจได้ยังไงว่าการปฏิวัติแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเนี่ยมันจะไม่ทำให้ทุกอย่างแย่ไปกว่าเดิมอ่ะ Revolution sila kapag ano. Wala. Si Peng pa rin yung leader. Decide, Peng. Kung hindi yun na, Ray, พ่อกูบอกว่ากระทรวงกำลังส่งคนไปที่นั่นมึงมีเวลาครึ่งชั่วโมง Hindi ko na nakita yung ano, father ni Pun. ตอนนี้เรียนเป็นที่โกดังของพอมันจะดึงข้อมูลสำคัญของพอมาให้พวกเราให้มากที่สุดทั้งเรื่องศูนย์การรักษาการพัฒนาคาสเกตก่อนที่กระทรวงจะเอาข้อมูลพวกนั้นไปอย่างนั้นข้อมูลพวกนั้นน่ะก็ทำให้เรามีอำนาจต่อรองกับพวก O kailangan nila makuha lahat yun. ตอนแรกกูนึกว่าเด็กพวกมึงจะเป็นนักปฏิวัติกายภาพของเธอคือการเดินทางข้ามเวลาจริงๆหรอแล้วตอนนี้ที่เธอคุยกับพวกเราอยู่ก็คือเธอจะ Pati sila. Hala, so ba't lahat ng about จริงๆ kay แล้วศั ano, กยภาพของฉันจะตึง kay Grace, binura nila. ก็อีกหลายสิบปี Binura ni Mr. Pong. ถึงแม้ว่าผอ.สุพจน์จะเคยบอกว่าเด็กกิ๊บต้องพัฒนาศักยภาพให้ถึงขีดจำกัดภายในชั้นมัธยมแต่ความจริงหลักสูตรของเขาใช้ไม่ได้ผลกับฉัน แล้วพอฉันได้เรียนรู้และเข้าใจถึงศักยภาพของตัวเองอย่างถ่องแท้ ฉันก็ไม่ลังเลใจเลยที่จะใช้มันทำลายบุคคลที่เป็นตัวการทำให้ชีวิตของเด็กรุ่นใหม่ๆต้องเจอภัยพิบัติ ในโลกอนาคตที่ผอ.สุพจน์ควบคุมทุกคนด้วยไวรัส มีเด็กกิ๊บบางคนลุกขึ้นต่อต้าน บางคนเสียชีวิตก่อนวัยอันควรเพราะไม่ได้รับยารักษา Si ano, พวกเธอพอจินตนาการออกไหมว่าพอมีกิ๊บได้16เกิดขึ้นสัก10 ปีประเทศของเราจะเป็นยังไง ในโลกที่ผู้มีศักยภาพพิเศษมีทั้งอภิสิทธิ์และก็ฝ่ายเหนือกว่าได้อยู่ในตำแหน่งสำคัญของประเทศ ในขณะที่คนทั่วไปถูกคนที่เป็นชนชั้นแรงงาน พวกเขาก็เลยมองเราเป็นศัตรูและไม่เห็นด้วยกับพอ oo kasi gagamitin ni Mr. Supot yung potential niya sa kanila eh. ก็เลยไม่มีใครอยากจะพัฒนาวัคซีนขึ้นมารักษา โดยถ้ามีใครทำผอ.สุพจน์ก็ใช้อำนาจควบคุมและจัดการกับคนเหล่านั้น ยิ่งนับวันอำนาจของพอสุพจน์ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นด้วยระบบที่เขาสร้างขึ้น เขาแบ่งแยกผู้คนออกจากกันปลุกปั่นให้ทุกคนเปลี่ยนชั้นกันเองยิ่งเวลาผ่านไปทุกคนก็ลืมหมดแล้วว่าศัตรูที่แท้จริงคือใคร ฉันเลยต้องย้อนเวลากลับมาเพื่อขัดขวางไม่ให้แผนการเขาสำเร็จตั้งแต่วันนี้ Hala. ศักยภาพเธอไม่เจ็บหรอวะ Ganyan pa talaga yung ano niya. แต่ผลข้างเคียงของมันก็สูงมาก ทุกครั้งที่ฉันใช้มัน ร่างกายของฉันในอนาคตก็จะอ่อนแอและทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว แถมเวลาที่ย้อนกลับมาได้ ก็มีอยู่จำกัดและยังต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมของร่างกายในอดีตด้วย ฉันไม่สามารถเดินทางย้อนเวลากลับไปก่อนที่เซลล์กิฟจะถูกกระตุ้นได้ ฉันเลยต้องวางแผนอย่างรัดกุมว่ากลับมาในช่วงเวลาไหนถึงจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากที่สุดโดยมีเป้าหมาย Yun pa rin talaga yung limit. May limit pa rin talaga kapag may potential. และสองคือการทำให้วิธีรักษาเวลาเปิดเผย เพื่อจะได้ปกป้องชีวิตของพวกเราที่ติดไวรัสอยู่ในอนาคตรวมถึงพวกเธอ2 คนด้วย แรกสุดฉันเลือกย้อนกลับไปวันที่มีการเจาะเลือดตรวจร่างกายเพราะคิดว่าถ้าสามารถยับยั้งการแพร่ไวรัสให้เราได้ตั้งแต่วันนั้นก็น่าจะมีโอกาสทำภารกิจได้สำเร็จมากที่สุด Yun pala เริ่ yun. มต้นได้ไม่กี่สัปดาห์ตัวฉันได้รับการฝึกฝนไม่มากพอทำให้กลับมาใช้ร่างตัวเองได้ไม่กี่วินาทีขอให้เซฟตัวเองได้เท่านั้นแต่ช่วยคนอื่นไม่ได้จากนั้นฉันก็หาช่วงเวลาที่เหมาะสม So dun pa lang, meron na siyang plano kaso hindi niya lang ฉันก็เลยเลือกย้อน na. กลับมาในวันนั้น วันที่ฉันสามารถช่วยพี่แปนจากกระทรวงแล้วก็บอกให้เธอทั้ง2 คนไปสืบวิธีรักษาที่พอสุพจน์ปกปิดไว้ แต่นั่นก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนอนาคตได้อยู่ดีฉันต้องเดินทางมาอีกหลายครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่าแก้ปัญหา Hala, so ano na ก็ yung เจอปัญหา katawan อี niya. กอย่างหนึ่งอายุไขของฉันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแต่ฉันก็ยังหยุดสู้ไม่ได้โชคดีว่าเวลาอยู่ข้างเราเพราะในที่สุด Time is on my ฉัน side. ทำสำเร็จแล้วในวันนี้ Yun yung sinasabi lagi ni Mr. Supot.
Tayo Miss One Me yata yun. จากนี้ไปฉันคงไม่จำเป็นที่ต้องย้อนกลับมาที่นี่อีกแล้ว So, tapos na. ทาง ไม่ว่าอีกกี่ปีจะผ่านไป เธอก็ยังจะเป็นเธอ Wala na siyang balak bumalik. เธอยังคงมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต So, ending na talaga. ส่วนพี่เติร์พี่รู้ไหมว่าต่อไปพี่จะนิสัยดีขึ้นมาก Nice naman talaga siya. แต่ฉันก็แอบคิดถึงพี่ในช่วงเวลานี้มากกว่า แต่ไม่ว่ายังไงฉันขอให้พวกเธอสองคนเชื่อมั่นในเส้นทางที่พวกเธอเลือก อย่ากังวลกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว Don't worry about the past. Look into the และหาความ future. จำมันซะถือว่าเป็นคำอวยพรจากเพื่อนในอนาคต แสดงว่าตอนนี้เรื่องมันจบลงแล้วใช่ไหม ยังหรอกฉันยังมีอีกเรื่องหนึงที่ต้องท Hala, hindi pa rin tapos. ำแต่ถ้าฉันทำมันได้ If I win, มันก็จะจบจริง it will definitely end. Ano yun? So, meron pa siyang kailangan gawin. เคเวนมึงให้หนูบอกจะแจ้งก่อนนะ คนของกระทรวงจะอยู่ที่นั่นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เวฟบอกว่าข้อมูลพอถูกลบไปหมดแล้ว นี่พอมันผ่านแล้วต้องลบข้อมูลทั้งหมดเลยเหรอ ๆ ไม่ใช่หรอก Wait, si Grace. Yan na si Grace. เพราะสมมติไม่เคยคิดว่าตัวเองแพ้ Never thought. เขาไม่ใช่คนที่ลบทุกอย่างออกไปหรอก แต่ข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในห้องแลบอยู่ที่ตัวฉัน Nasa kanya. Grabe talaga yung potential niya. เราต้องคุยกัน ถึงเรื่องที่ว่าเราจะยังไงต่อจากนี้ ฉันรู้ว่าตอนนี้พี่มีทางเลือกอยู่2 ทาง ซึ่งพี่ก็ลังเลมันทั้งคู่แต่ฉันมีหนทางที่ดีกว่าจะมาบอก และนี่คือทางที่ดีที่สุด Wait ทำไม lang. เขาแม่เลย Bakit parang พี่ต้องทำอะไร para siyang si เราได้ Dr. รับชัยช si นะมา ano, แล้ว Mr. แล้วก็ควร Support. ฉวยโอกาสนี้ปฏิวัติเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคน Nagbibigay ng ano, ng นี่เธอ offer. บอกว่าให้ปล่อยขึ้นเสียงตามที่พี่ชายมันบอกงั้นเหรอ ไม่ใช่ การทำแบบนั้นจะยิ่งทำให้สังคมเต็มไปด้วยการกดขี่และความเหลื่อมล้ำดังนั้นพี่ต้องไปเจรจากับทางกระทรวง แต่ไม่ใช่การประนีประนอมกับพวกเขา Daw nakikita พี่ niya ต้อง kasi ใช้ yung ศักยภาพ ano, ไปสั่งให้พวกเขายกเลิกการสอบพลาสติก daw siya yung และ ano, ทำลายนวัตกรรมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับพลา hala, สติ oh ก my ซะ goodness. พี่ต้องทำลายคลื่นเสียงนั้น พี่ต้องทำลายให้หมด Yun yung options nila. พี่ต้องทำให้ประเทศของเราไม่มีการสร้างเด็กกินเพิ่มขึ้นต่อไป แต่ประเด็นนี้เราคุยกันจบไปแล้วว่าการมีศักยภาพพิเศษ มันดีกับสังคมมากกว่าไม่มีด้วย Okay, เรามอบ pipiliin ทาง ni เลือกให้ Ben. กับสังคมได้ แต่เราไม่ควรเป็นโอกาสให้กับเด็กบางคน ที่อยากมีศักยภาพพิเศษเว้ย อย่าลังเลครั้งหนึ่งพี่เคยเห็นด้วยเหมือนกับฉัน แต่ตอนนี้ความคิดพี่เปลี่ยนแล้ว ไม่ใช่ว่าความเท่าเทียมไม่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือโอกาส มี Julia. เด็กอีกกี่คนที่มีเซลล์ที่อยู่ในสมอง และเขาต้องการจะพัฒนาเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ ถ้าพี่ทำตามในสิ่งที่เธอบอก ก็เท่ากับพี่ทำลายความฝันและความคาดหวังของเด็กคนอื่นพี่ทำไม่ได้ มันไม่มีวิธีแล้วเบสที่จะแก้ปัญหานี้ให้ได้อะ ไม่มี เว้นก็แต่ อะไร ถ้าพี่จะปล่อยให้มีเด็กกิฟต่อไปไม่ว่าจะด้วยการจัดสอบจากกระทรวงหรือว่าปล่อยคลื่นเสียงด้วยตัวเอง ฉันจะต้องควบคุมคนที่จะสร้างปัญหา ควบคุมยังไง Hala! ตอนนี้ดิสเอเอยู่กับฉั So, ikaw yung kapalit ni Mr. Support? ก็อยู่ที่ฉัน
Hala, naguguluhan ako, guys. หรือต่อไปพี่จะให้ฉันใช้ไวรัส Siya nang hahawak ng ano. ไอ้แปงมึงเชื่อกูนะเว้ย Hala, so nakasalalay ko yung ano. Kasi siya may hawak ng Nixate at อะไร saka คือ ng ผลลัพธ์ Cure. ในการต่อสู้ที่พวกมึงต้องการ Ano วะ to? ไม่ Lokohan? ใช่เสรีภาพเหรอวิธีนี้นี่แหละถูกต้อง No ที่สุด choice แล้ว sila. มันแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำอยู่ดีแต่กลับยิ่งทางให้กว้างกว่าเดิมด้วยซ้ แต่วิธีการที่เธอเสนอมา มันก็ประเด็จการไม่ต่างจากพวกกระทรวงหรอกนะไอ้นนท์นี่มันการต่อสู้ของพวกเขานะเว้ยอย่างน้อยให้พวกเขาได้เลือกผลลัพธ์เองเถอะครูรู้นะวันนี้ Huwag มัน mo เป็นสิ่งที่ยากสำหรับ sabihin พวก plano lahat to ni Grace. แต่ครูอยากให้พวกเธอ Future ตัดสินใจ Grace ด้วยตัวเอง para ano. Siya hahawak sa kanila. ำว่ายังไงสรุปได้คำตอบหรือยัง May pagka-desperado siya. Oh. ในเมื่อทางเลือกที่เรามีแยกทางทำไมเราถึงมีเลือกทางที่ดีที่สุดล่ะ The best way. Ay, yung best way na เธ yan. อคิดว่าเราควรยุติการมีเด็กเก็บคือความไม่เท่าเทียมใช่ไหม Inequality. ไม่ว่าจะ Right? เป็นความไม่เท่าเทียมที่เกิดจากการกำกับดูแลของทางกระทรวง So, หรือ alisin เกิด yung จากเส lahat รี ng ภาพ ano ในที่ niya. ก็ตาม ใช่ Gifted. เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ประเทศของเราไม่มีเด็กเก็บอีกต่อไป Free of the gifted. Wait. ก็ทำให้ทุกคนกลายเป็นเด็กเก็บ So, makes everyone the gifted. พอสมมติเคยเผยความลับเกี่ยวกับการกระตุ้นศักยภาพ ความลับที่ทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้คลาดเคลื่อนมาโดยตลอดคุณปองครับครูเคยเห็นใจบ้างไหมว่าบางทีขึ้นเสียงกระตุ้นศักยภาพอะไม่ได้ทำงานเป็นไปตามที่เราเข้าใจและบางที So, meron pa siyang ibang การที่ gamit. ผมเป็นเด็กเก็บมันก็ไม่ใช่ว่าผมเป็นเด็กส่วนน้อยที่มีเซลล์พิเศษ Few with special cells. ผอ.สุพจน์เคยเตือนครูว่าห้ามเปิดเผยเรื่องนี้ครับผอ.ไม่ได้มีอำนาจในชีวิตครูแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครูบอกเถอะว่าข้อสงสัยของผมอะมันเป็นจริงหรือเปล่าไอ้บอกมึงกับผอ.ปิดปากอะไรไว้วะ Hala, so kahit na ganyan siya, ผมต้องการ mataas yung IQ ni Peng. Section 8. Hindi lang talaga siya nagpo-focus. ใช่แป้งคลื่นเสียงที่ผอ.เคยใช้ทดลองจนสำเร็จ กับคลื่นเสียงที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน มันไม่เหมือนกัน Hala. So, dalawa. Parang dalawa yung ano, yung wave na meron sila. Charles Darwin. นี่คือคลื่นเสียงที่ถูกปรับแต่งมาแล้วสำหรับการใช้สองคลาสเก็ตแต่นี่คือคลื่นเสียงเวอร์ชันดั้งเดิม Original audio wave. Hala, meron pa palang original, no? Silang lahat, tinatablan na. กติกาของคลาสเก็ตถูกทำให้เข้าใจผิดโดยตลอดคลื่นเสียงเวอร์ชันปัจจุบันที่พวกเธอเคยได้ยินมันถูกปรับแต่งมาให้คนบางคนเท่านั้นที่จะได้ยิน Selected คนที่ group มี of ด้วยสมองที่ซับซ้อ people นหรือว่า IQ สูงเท่านั้น แต่ถ้าเกิดปรับความถี่เสียงให้เป็น with แบบเวอร์ชัน higher ดั้งเดิม IQ. ต่อให้สมองของคนธรรมดาศักยภาพก็ถูกปลุกขึ้นมาได้ Wait, so kahit na section 8 si Peng, mataas yung IQ niya. ก็ตอบข้อสงสัยผมได้ Talagang hindi niya lang talaga ginagamit ng ชีวิต maayos. ให้ได้ผลโดยไม่ต้องมีการคัดเลือกก่อนแล้วเรื่องเซลล์กิฟมันไม่มีอยู่จริงหรอกมันมีอยู่จริง แต่ไม่ได้อยู่ในเฉพาะบางคนอย่างที่ครูเคยสอนพวกเธอหรอกแต่มันมีอยู่ในทุกคนตั้งแต่แรกแล้ว Inside everyone since the พอ beginning. สุพจน์เคยเล่าให้ผม So ฟังว่า lahat, การทำให้เด็กทุกคน sabi ko มี na ศัก nga ย ba, ภาพ every child จะทำให้โลกมีวิบัติ may special potential every ควร child. ต่อการมีศักยภาพต่างหากล่ะถึงจะเป็นผลลัพธ์ที่ So kapag yung isa yung ginamit, พ
ผอจึงได้มีการปรับแต่งเครื่องเสียงชนิดนี้ให้มีความรุนแรงน้อยลง Fine. เพื่อให้คนที่มี IQ สูงเท่านั้นที่จะได้ยิน Only people with the hype. Diba? Oh my goodness, so mataas yung IQ ni Peng. ศักยภาพจะไม่ตื่นขึ้นในทันที แต่จะต้องผ่านการฝึกฝนก่อน นี่คือระบบที่ผอคิดเอาไว้ จริงๆแล้วเด็กกินไม่ได้ถูกคัดเลือกโดยธรรมชาติ แต่ถูกคัดเลือกโดยกติกาของผอต่างหากล่ะ So lahat ng tao, oh my gosh, ano kayang potential ko? เป็นเพราะว่าเขาพยายามมากกว่า Hala, anong potential ko ใคร kaya? หรือใคร มันอยู่ที่ว่ากติกา เขียนให้ใครมีโอกาสมากกว่ากันนะ แล้วเรื่องบ้าๆนี่มันเกี่ยวข้องไงกับคำตอบที่ฉันรออยู่ Bet ko นี่ yung เป็น plano การตัดสินใจ nila. ของพี่ไง Bet ko yung plano ni Peng. So lahat magkakaroon ng ครูมอง potential. ครับ ครูบอกเองใช่ไหมครับ ว่านี่คือการต่อสู้ของพวกผม Nakasalalay sa kanyang decision. ข Sabi อ ko ตัด na สินใจ yun. นะครับผมจะว่ายังไง ถ้ากูเสนอทางออกให้ปล่อยเครื่องเสียงเวอร์ชันดั้งเดิม ให้กับเด็กทุกคน ให้เขาค้นพบศักยภาพอย่างเสรีและเท่าเทียมแต่ครูว่าไม่บอก Hala, how about si ano? พี่แปง Si Kwan. ฉันจะไม่ยอมให้พี่ทำแบบนั้นหรอก อนาคตมันคือโลกของฉันฉันจะไม่ยอมให้พี่ทำให้ช่วงเวลาของฉัน Dinidiktahan niya sila talaga. Para na siyang si Mr. Pong. Ay, Mr. ฉันให้ศักยภาพของ Pong. ฉันขัดขวางพี่ I will use my potential to stop you. อย่าทำแบบนี้เลยนะ ขอร้อง ทาวจะห้ามฉันไม่ได้หรอก ผมไม่ได้พูดกับคุณผมพูดกับเกรซที่เป็นเพื่อนผมต่างหากเกรซเธอเคยบอกเราว่าตั้งแต่คนพบศักยภาพ เธอรู้สึกว่าถูกใครบางคนบงการชีวิตมาตลอด Oo, parang silang ปล่อยให้เขาทำนี้กับเธอแล้ว hala, grabe naman yung Future Grace. ศักยภาพนี่มันเป็นของเธอ Kinokontrol niya sila eh. ไม่ใช่มันของเธอ นี่คือขวางทางฉันเหรอ ใช่ ฉันอยากให้คุณเลิกขโมยชีวิตและเวลาไปจากฉันสักที Minamanda niya talaga. ฉันไม่ Dinidiktahan ต้องการให้ใคร niya. ควบคุมชีวิตฉันอีกต่อไป แม้แต่จากคุณก็ตาม Akala ko nakokontrol na ni Grace. กลับไปซะ So, และปล่อยให้ฉัน kinokontrol pa rin pala talaga siya เป็น ng ตัวฉันเอ future. งอย่างที่ควรจะเป็นเถอะ Nakalaban niya tuloy yung sarili niya. เกรซอะไรหรือเปล่า Ibalay pa. Ayan na. Let them เขา decide. จะไม่กลับมาอีกแล้ว She won't come back. จะมีแต่ฉันเท่านั้น It's only me. Ala, so hindi niya nahahayaan na bumalik yung Future Days. แต่เธอแน่ใจนะ Bakit may red si Peng dito? Bakit meron siyang dito? Blush on. Sinamtan! น้องปาน Oh my goodness. Iba yung ngiti ni dito. องค์บอกว่ามาที่นี่อ่ะเราก็เลยตามมา อ๋อ เรามาคอยการไม่ให้คนในกระทรวงเข้ามายุ่งในห้องนี้อะจนกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย แล้วเราก็เลยปล่อยให้มันประชุมกันก่อนว่าจะเอาไงกับเรื่องนี้แล้วนี่แกมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ก็พอศักยภาพผอเสื่อมลง เราก็เลยรีบ Oh มา my เลยอะ goodness. Bumalik นี่แกหมาย siya. ความว่า ตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจหรอก แต่พอเวลาผ่านไปเราถึงรู้ว่าศักยภาพของเรา So yan pala yun. Kaya pala pinaalis niya si เขาก็เลยสั่งให้แม่เราพาเราย้ายออกไป แล้วก็ห้ามไม่ให้เรากลับมา
So, yun pala ที่เราไม่ได้ yun. ช่วยแกเลยอะ All this time, ไม่เป็นไรยังไงแกก็ช่วยเรามาตลอดอยู่แล้วอ่ะ ang kalmado ng pagsasalita ni Peng dito. Feeling ko may crush siya kay ano, ยินดีด้วยนะ kay nung สำหรับชัยชนะของแก อย่าเรียกว่าชัยชนะเลย เราลองเล่นมาตลอด ang kalmado ng pagsasalita ni Peng sa kanya. Yung smile niya, ไม่ชิน oh. กันเลยด้วยซ้ อย่า Wait ผิดหวัง lang. ในตัวเองเลย Bagay sila. อย่าลืมดิเราแค่เด็กม.ปลายนะ ไม่ว่ายังไง สุดท้าย การเปลี่ยนแปลงก็กำลังจะเกิดขึ้น เพราะแกนะ Hala, bagay sila guys. ำแต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีอ่ะ Sa totoo lang. เราหรือเปล่า แต่เรารู้ ทุกคนลงมติแล้ว Parang ang sweet ก็ magsalita ni ฝากมา Peng บอกแก dito. ว่า ทุกคนเห็นด้วย เราแกเห็นด้วยกับเราหรือเปล่า Oh my goodness. Iba yung tingin niya talaga, guys. Parang bagay kayo. จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ มันมาจากคำถามที่ผมตั้งคำถาม Peng Namtan. และถามทุกคนเอาไว้ Hala, bagay talaga sila. เราจะเรียนหนักกันไปเพื่ออะไรมาวันนี้ Yun naman yung nagsasalita siya sa loob ng laptop. เราไม่ได้เรียนหนักเพียงเพื่อให้เราเก่งกว่าใคร แต่เราเรียน เพื่อที่เราจะได้มีอิสรภาพ Believe in your potential, look positively toward the future, and stay hopeful. So, ayun guys, that's all for today. So, ayun, nag-end na nga talaga itong gifted graduation. So, we're hoping for the season 3 kung ano yung mangyayari. Pero, sa season 3, I think ano na sila, college na sila, or graduate na sila. Ganon. Graduate na sila ng pag-aaral. Depende. Kasi yung itsura lang nila yung magiging problema. So, ayun. That's all for today. We're super satisfied dahil naging maganda yung bunga. Oh my goodness. So, sana ma-raise dito yung sound wave na yan. Para malaman din namin yung potential namin. Sana nga totoo. Bet natin lahat yun. So, that's all for today. I hope you enjoyed this video. Let's continue to support all the artists dito sa series na to. Kapun ka, jaga na ka. Bye-bye!